สวัสดีครับมาพบกับแปลงขัดไฟฟ้าแบบมีด้ามจับนะครับตัวนี้เป็นแปลงอเนกประสงค์วางขายในนามยี่ห้อ Good Papa รุ่น C1 นะครับเป็นแปลง2ความเร็วซึ่งผมยังไม่เห็นยี่ห้อ Good Papa อยู่ในแพ็กเกจนะครับแต่เห็นเฉพาะในส่วนที่เป็น Multifunction Spin Scrubber ซึ่งเป็นแปลงขัดนะเข้าใจว่าเป็นสินค้า OEM ยังไม่ตีแบรนด์นะครับแต่ว่าเขาวางขายในหน้าร้าน168แก๊สเก็ตนะครับผมก็สั่งมาใช้งานด้วยราคา 1,000 นิดๆนะครับเห็นเขารีวิวแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างดีก็ถือโอกาสเอามาใช้ด้วยผมยังไม่เคยมีแปลงขัดแบบมีด้ามนะครับก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปจะเป็นแปลงขัดไฟฟ้าด้ามสั้นนะครับซึ่งพอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์เนื่องจากว่าต้องก้มนะครับลองดูตัวนี้ซึ่งเห็นเขารีวิวค่อนข้างดีถือโอกาสซื้อมาใช้งานแล้วมารีวิวให้ชมด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชันหลักๆมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ Speed Design ก็คือมีด้ามที่แยกได้แล้วก็หัวสามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับใช้งานได้2สปีดแล้วก็ปรับมุมที่หัวได้ตัวนี้เขียนเป็นรุ่น C1 นะครับซึ่งรุ่น C1 ก็ราคาไม่แพงเห็นวางขายหลายรุ่นนะมีราคา 2,000 กว่ามีราคา 1,000 เศษแล้วก็ต่ำกว่า 1,000 ก็มีนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบรุ่นไหนผมเชื่อมั่นในรุ่นนี้เนื่องจากว่ามีคนที่ซื้อไปแล้วเขาแนะนำแล้วเขารีวิวให้ฟังนะครับก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้เองมารีวิวด้วยตามนี้ในกล่องก็จะมีเอกสารตัวนี้เป็นคู่มือซึ่งเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับยังไม่มีภาษาไทยแต่ก็รายละเอียดค่อนข้างครบดีตามนี้นะครับผมจะไปเร็วนิดนึงฝั่งนี้ก็เป็นสเปคกินไฟ84วัตต์โอ้แรงถ้าเกิดคุณจะซื้อตามเนี่ยแนะนำ84วัตต์นะครับมี74มี30กว่ามันไม่พอมี50วัตต์ด้วยนะผมแนะนำ84วัตต์รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำร้านเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะถัดไปจะเป็นหัวค่อนข้างสัมผัสดีด้านข้างก็จะมันๆนะครับแต่ว่าพอดูด้านหน้าตัดเนี่ยมันสักๆนะมันดูดีมันดูเหนียวอ่ะค่อนข้างเหนียวกว่าแปลงทั่วไปถ้าเป็นแบบเนี้ยเวลาขัดไปความเหนียวตรงเนี้ยมันน่าจะขัดความสกปรกออกได้ดีนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีความสักๆพอสมควรตัวนี้ก็ลื่นๆส่วนตรงปลายดีครับปลายมันมีความสากมันเอามาขัดผิวนี่รู้สึกสักๆเอาไว้ขัดสิ่งสกปรกน่าจะดีตัวนี้เช่นเดียวกันตัวนี้ก็หน้าตัดสากดีนะครับทำออกมาเพื่อแปลงขัดเลยผมรู้สึกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นด้ามสั้นเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่มันไม่ได้สากแบบนี้ตัวนี้สากๆน่าใช้ดีชิ้นถัดมาเป็นตัวเครื่องครับตัวเครื่องค่อนข้างหนักใช้ได้เลยคิดว่าน่าจะประมาณเกือบกิโลหนึ่งนะครับด้ามยาวดีถ้าเกิดหนักเนี่ยเวลาเราวางแบบเนี้ยมันจะทำให้เราไม่ต้องกดนะชิ้นถัดไปเป็นด้ามครับตัวนี้เป็นชิ้นด้ามแล้วก็ที่แขวนครับเข้าใจว่าแขวนผนังแล้วก็เอาสายห้อยตัวเนี้ยมาแขวนตะขอนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่มีห่วงนะเข้าใจว่าด้วยน้ำหนักเขาคงไม่หลุดแล้วก็สุดท้ายเป็นสายชาร์จ USB-A to USB-C นะครับชาร์จ USB-C มีแบตในตัวบริเวณที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ด้ามนะเป็น USB-C สวิตช์อยู่ด้านหน้าครับตรงนี้มีการเตือนเข้าใจว่าไม่ได้เสียบอุปกรณ์นะครับจากทั้งหมดแล้วรุ่นนี้มีแปลงแถมมาให้4อันนะครับจะเป็นแปลงหน้าตัดแบบนี้แล้วก็แปลงเข้าซอกมุมนะครับแล้วก็แปลงหน้าตัดเล็กแล้วก็แปลงหัวมนครับเข้าใจว่าขัดชักโครกอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วตัวเครื่องครับค่อนข้างหนักพอสมควรตัวเครื่องปรับมุมได้ตรงก็ได้นะครับบริเวณนี้จะเป็นสามเหลี่ยม1สเต็ปที่1ครับตัวนี้ไม่มีแล้วตัวนี้เป็นหักงอธรรมดามี1สเต็ปแล้วก็ฝืดๆหน่อยนะครับด้านล่างเขียนสเปคเขียนไว้เป็นแบตเตอรี่ capacity 2,000 มิลลิแอมป์อาวโวลต์ 7.4 โวลต์แล้วก็ชาร์จโวลต์เตจ5โวลต์2แอมป์นะครับชาร์จประมาณ 2.5 ชั่วโมงก็
ค่อนข้างโอเคตรงนี้มีเป็นที่จับกันลื่นนะครับแล้วก็บริเวณท้ายของครึ่งล่างจะเป็นตัวถอดด้ามนะครับด้านนี้จะเป็นสามเหลี่ยมการประกอบหัวแปรงขัดนะครับก็แค่สวมเข้าไปในลักษณะสามเหลี่ยมแค่นี้นะครับเบาๆแล้วก็หมุนแค่นี้เนี่ยครับก็อยู่แล้วเวลาจะถอดนะครับเบาๆถ้าเป็นหัวเล็กๆนี่ก็จะเบาหน่อยสวมเข้าไปเลยแล้วก็หมุนเหมือนปิดเบาๆครับเนี่ยก็จะแก๊กแล้วนะครับก็หมุนแรงนิดนึงเร่งความเร็วนิดนึงนะครับแก๊กเนี่ยโอเคถอดครับดูง่ายๆนะครับเขาบอกว่าบริเวณนี้กันน้ำได้เดี๋ยวเราคงต้องไปลองกันค่อนข้างดูดีสวยตรงนี้เป็นสีฟ้าครับเป็นเงาส่วนตัววัสดุด้านข้างทั้งหมดเลยจะเป็นออกเงานิดหน่อยแต่ก็ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับเป็นกึ่งด้านเงานะก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดูดีมากๆนะครับน้ำหนักได้ส่วนตัวด้ามเนี่ยด้ามก็จะมีที่แขวนอยู่ด้านหลังตัวนี้เป็นหนัง PVC เปียกน้ำได้สวยครับมีการขันน็อตมาให้ด้วยบริเวณนี้เป็นจุดชาร์จตัวนี้เป็นสวิตช์แล้วก็หมดแล้วครับแค่นี้เขาเขียนตรงนี้ไว้นิดนึงว่าหลังจากที่ใส่ไปแล้วไม่สามารถถอดได้ก็หลังจากที่คุณใส่ไปแล้วนะครับคุณจะไม่สามารถถอดหัวตัวนี้ได้นะค่อนข้างแน่นเลยตามที่เขาเขียนป้ายเอาไว้ใส่ไปแล้วถอดไม่ได้ถ้าจะถอดก็ต้องใช้ไขควงมาจิ้มตัวเนี้ย1 2 3 4แล้วก็มีรูนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำวิธีถอดเอาไว้ให้อีกทีนึงตอนนี้ทำคลิปใช้งานก็อาจจะข้ามตรงนี้ไปนะครับในการใช้งานปกติแล้วคุณใช้งานสั้นๆก็จะเป็นแค่นี้กรณีที่คุณต้องการใช้งานด้ามยาวขึ้นนะครับเขาจะมีอีก1สเต็ปก็คือถ้าคุณจะดึงเนี่ยให้คุณกดด้านหน้านะครับกดค้างไว้แล้วถอดเขาจะมีตัวล็อกตรงเนี้ยเป็นตัวล็อกนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้ดึงออกได้หลังจากนั้นก็เลื่อนออกมาจนสุดนะครับแล้วก็ปล่อยเขาจะมีตุ่มแบบเนี้ยที่เป็นร่องเอาไว้ล็อกอีกทีนึงจะทำให้เราขยับไม่ได้นะครับคุณก็จะได้ด้ามยาวแบบนี้ยาวสุดเลยนะครับสามารถที่จะยืนขัดได้ง่ายๆสบายๆในกรณีที่คุณจะหดด้ามนะครับให้กดด้านหน้าสังเกตดูตอนนี้เขายุบลงไปเขาล็อกอยู่เขาก็จะล็อกด้วยการมีสลักลงไปในรูแบบนี้ซึ่งอยู่ฝั่งด้านในนะครับให้เรากดฝั่งด้านหน้าตรงนี้เพื่อที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนมาแล้วเขาจะล็อกของเขาเองนี่คือล็อกแล้วสังเกตดูการล็อกฝั่งด้านหลังจะยุบลงไปถ้าเกิดจะปลดล็อกก็กดด้านหน้าครับแค่นี้นี่นะครับลองทดสอบครับเราใส่หัวเข้าไปโอเคนี่นะครับเปิดใช้งานการเปิดใช้งานก็กดที่นี่นะครับนี่นะครับสเต็ปที่1สเต็ปที่2ปิดโอเคนะครับสเต็ปที่1สเต็ปที่2แล้วก็ปิดก็ประมาณนี้ครับลองไม่ใส่หัวถอดหัวออกแล้วลองเปิด1 2ดูเบสิกมากๆใช้งานได้ง่ายดีครับในการชาร์จแปลงขัดไฟฟ้า Good Papa C1 ก็สามารถชาร์จได้ง่ายๆเลยครับด้านล่างจะมีขั้วชาร์จซึ่งเป็นพอร์ต USB-C นะครับก็เสียบเข้าไปโดยใช้หัวชาร์จ5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับเมื่ออยู่ในสถานะชาร์จก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้จะมีไฟสถานะอยู่3จุดนะครับกรณีที่แบตเตอรี่เต็มก็จะขึ้นติดขาวทั้ง3ดวงนะครับในขณะชาร์จเราจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับเหมือนกับเขาออกแบบมาให้กรณีที่แบตเตอรี่หมดจะไม่ให้ชาร์จใช้งานไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟ220 โวลต์เข้าใจว่าเป็นแบบนี้ก็เลยล็อกนะครับเราไม่สามารถเปิดใช้งานได้กดไปก็ไม่มีผลอะไรเราต้องถอดสายชาร์จออกก่อนนะครับลองขัดอ่างล้างหน้าครับค่อนข้างโอเคเลยเบาแรงด้วยครับแค่กดแล้วก็ปล่อยให้แปรงทำหน้าที่วนไปเรื่อยๆครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนหัวแปรงนะครับจากแปรงหน้าตัดเราเปลี่ยนมาใช้แปรงเข้าซอกปลายแหลมนะครับ
แล้วก็ขัดในรูบริเวณนี้ผมยังไม่เคยขัดเลย ก็พอดีมีกูดป้าก็สามารถเข้าช่องตรงนี้ได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับจากสกปรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าสะอาดขาวขึ้นมากเลยครับตรงนี้นะบริเวณปลายของแปรงเนี่ยสามารถเข้าได้หมดเลยครับผมไม่เคยล้างจุดนี้เลยพอมีแปรงไฟฟ้ากูดป้าก็ดีมากเลยบริเวณนี้สามารถเข้าถึงได้ครับลองดูบริเวณด้านในที่ขัดแล้วนะครับสังเกตดูตรงนี้สะอาดใสปิ้งเลยแล้วก็บริเวณด้านในตรงนี้ก็เข้าถึงได้ครับตอนล้างห้องน้ำนี้ก็พัดลมโอซุกะช่วยได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างลมเย็นดีแล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้สบายๆนะครับในการล้างชักโครกตัวนี้เขากันน้ำนะครับก็จะสามารถใช้งานได้โอเคดีจุ่มลงได้เลยครับกันน้ำอยู่แล้วสบายๆเพิ่มความแรงครับสังเกตดูปกติแล้วแปรงขัดชักโครกของเราเนี่ยครับเขาจะเข้าซอกด้านล่างไม่ได้สังเกตง่ายๆจะมีคราบออกมาครับเยอะเลยผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบครับใช้ตัวนี้แล้วคราบดำออกมาเต็มเลยครับแนะนำมาให้หงายขึ้นนะครับถ้าหงายขึ้นเนี่ยจะมีแรงกดได้เยอะขึ้นถ้าเกิดเราคว่ำลงแบบนี้เขาจะพับนะครับจะพับแบบนี้แนะนำหงายขึ้นแล้วดันเนี่ยครับสังเกตดูตรงนี้ครับตรงนี้คราบจะเหลืองๆนะครับมันเหมือนจะออกมาเพิ่มจากที่ผมเคยขัดอยู่นะการล้างชักโครกจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับกรณีที่คุณใช้แปรงไฟฟ้าแบบนี้ใครก็ล้างได้ตอนนี้สะอาดใสปิ้งเลยนะครับการล้างชักโครกด้วยแปรงไฟฟ้ากูดป้าC1ก็ค่อนข้างง่ายนะครับทุ่นแรงได้เยอะมากเลยทีเดียวผมยืดด้ามออกมาให้ยาวๆประมาณนี้ก็สามารถที่จะยืนได้พอดีเนี่ยครับความสูงผมประมาณนี้นี่คือสุดแล้วของด้ามนะครับเรายืนตรงๆได้เลยดูบริเวณด้านบนนะครับที่เป็นที่วางสบู่ก้อนนะครับตรงนี้เป็นสบู่ล้างหน้าเนี่ยครับเราสามารถขัดอย่างนี้ได้เลยอันนี้เป็นความเร็วระดับ1นะครับถ้าความเร็วระดับ2มันจะเร็วกว่านี้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำกระเด็นเยอะพอสมควรจุดที่ทำได้ดีคือบริเวณที่เป็นซอกแบบนี้ครับพอเราขัดสักพักหนึ่งสังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ยคราบตรงนี้มันหลุดออกหมดเลยเนื่องจากว่ามอเตอร์ค่อนข้างแรงครับตัวนี้ต้องจับ2มือนะครับตัวนี้ผมจับ2มือไม่ถนัดเพราะว่าผมต้องถือกล้องด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ช่วยได้เยอะคือการขัดสายฝักบัวนะครับตัวนี้ถ้าเราจับตึงแน่นๆเนี่ยแล้วก็ขัดสายฝักบัวเนี่ยสังเกตดูได้ครับจะมีคราบที่ฝังอยู่กับสายฝักบัวหล่นลงไปติดผนังเต็มเลยอย่างที่เห็นนะครับสายฝักบัวหายเรียบเลยจากเดิมที่เลอะเกินกลางนะครับบริเวณนี้ใช้น้ำยาขัดหัวก๊อกนะครับขัดสแตนเลสนะพอฉีดไปแล้วก็เราก็เอาแปรงไฟฟ้าตามขัดแบบนี้เลยครับเมื่อเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดครับโอเคสังเกตดูตรงนี้เงาวับเลยกระจกตรงนี้ทั้งหมดเลย3 บานครับตรงนี้บานใหญ่3 บานเลยนะครับก็สามารถทำได้ในเวลาแป๊บเดียวแค่โยกขึ้นโยกลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับสังเกตดูคราบที่ค่อนข้างขัดออกยากนะครับบริเวณนี้เนี่ยครับดำๆที่ไหลลงมาเนี่ยจะเป็นคราบที่หลุดออกมาโดยการใช้แปรงไฟฟ้ากูดป้านะครับด้านล่างเต็มไปหมดเลยนะครับค่อนข้างชัดเจนในการล้างห้องน้ำทดสอบมาแล้วก็รู้สึกว่าแปรงไฟฟ้ากูดป้าC1ก็ช่วยได้เยอะครับแรงดีสามารถที่จะขัดกระจกห้องน้ำแบบนี้เลยผมใช้เวลาขัดแป๊บเดียวนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นมอเตอร์แล้วก็ปรับแรงสุดนะครับหมุนยกขึ้นยกลงแป๊บเดียวก็สะอาดแล้วตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้กระจกใสดูดีเลยทีเดียวช่วยประหยัดแรงคุณได้เยอะหลังจากที่ใกล้แห้งแล้วก็มาตรวจสอบผลงานกันหน่อยครับตอนนี้ผมล้างได้ครึ่งหนึ่งนะครับยังไม่ได้สุดท้ายจริงๆยังไม่เสร็จนะผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ถือว่าดีครับโอเคมากๆสามารถช่วยลดระยะเวลาได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ทุ่นแรงได้เยอะด้วยสามารถล้างแล้วก็เสร็จในเวลาอันรวดเร็วนะครับเดี๋ยวผมคงต้องจัดการต่อเนื่องจากว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
60-70% นะครับเอามารีวิวให้ชมตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่1ขีดนะครับ1เม็ดเข้าใจว่าคงน่าจะได้อีกสัก15 นาทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาสินค้าดีๆมาแนะนำผมตั้งใจซื้อมาใช้เองนี่แหละก็เลยเอามารีวิวด้วยนะครับลองอ่านคอมเมนต์ดูนะถ้าเกิดใครสนใจอยู่ก็ลองชั่งใจดูก่อนนะครับราคาไม่ได้ถูกเลยแต่ก็ไม่ได้แพงพันนิดๆก็ถือว่าเหมาะสมครับกับคุณภาพสินค้าดูตัวสินค้าครับค่อนข้างดูดีนะครับวัสดุใช้ได้แล้วก็ปลายกันน้ำจากที่ผมโชว์ให้ดูก็คลิปนี้มาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ